ป่ะเห็นไหมเห็นฟุตได้มั้ง7 ฟุตได้มั้งเนี่ยคันนี้ก็อยู่ดีนะเอาไอ้เจ้าโซ่วิ่งนี่ประเดิมไม่โห่แล้วเราจะดูได้ยังไงเดินไหมเห็นไหมเห็นโอเคพระเจ้าเลยเหรอไม่มีครับไปดีกว่าไหมจะกินด้วยยังไงได้มาไม่ลงไม่เคยมาเอาไม่ใช้เหรอไม่ใช้ที่มาได้ใบใหญ่ใช้ในกรณีตอนเอามันนี่เลยเหรอไม่ลงเพราะเลยไม่เคยลงงานเอาไม่เคยอยู่นะก็ลงน้ำก็ดีถ้าลงน้ำไม่จะแรงต้องถามว่าดีว่าแม่งลงกี่คืน
มันแบบจีบแล้วอยากตรงไหนก็เอาไม่ได้มีโดยให้มึงต้องมาอย่างนี้อุตส่าห์กินเลยครับคนตัวนี้หนึ่งปล่อยเลยพี่นะไม่มีตัวหรอวะ แล้วบอกตีไปเลยถือไง เอาแค่ที่บอกเขาเมื่อกี้มันมีโค้ด ปลาซ้ายตัวครับโทษทีครับ ไม่เป็นไร ปลาซ้ายตัวครับ มาละมาโนเยอะผมชอบอะไรครับผมหน้า โดนไหมอ๋อหน้าดินนะโทษทีครับ ครับมาเลยครับมาเลยเขาก็พูดบอกอ๋ออย่างนี้ใช่ไหมเกิดกี่วันแล้ว2 วันแล้วคือไม่จำเป็นต้องไม่เห็นหน้าก็ได้เขาก็ฟ้องกันเยอะแยะบอกแล้วผมบอกแม็กเหยียบมาลูกหลบคุณอาเขาหน่อยสุดยอดเลยอ่ะปวดแขนยังพี่ตัวแล้วผมเห็นพี่เยอะมากเลยหลายตัวแล้ว กลับไปนอนสบาย ครับปาเดี๋ยวไปแล้วพ่อสบายใจแล้วพร้อมแล้วมันว่าอะไรบ้างวะเดี๋ยวนัดตัวอีกทีนึงไอ้เหี้ยเนี่ยตัวแสบเลยนะตัวเล่นหนักเลยในหาเนี่ย ไอตัวเย็บ แม็กดูพี่เดี๋ยวไปเลี้ยงมันที่ญี่ปุ่นกูไม่ไปหรอกบางแสน ปีน อร่อยไปมันความทำอร่อยเลยไม่ได้กูยิ เปิดเทปฟังเลย แวบ เปิดเลยก็ได้ กูโตเอาข้างน้ำแล้วมึงขึ้นดูก่อน จัก ปล่อยให้มันวิ่งว่ายไป แม่ผู้ใหญ่ทำอะไรทำไมไม่ท เก็บไปเล่นนะพอมันออกไปมันก็ค่อยสูงขึ้นให้มัน100 ตัวให้มัน100 ตัวค่อยๆเก็บมาค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บลงมาลงมาลงกลับมา โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว1 2อ่าโอ้หน้านู่นเลยนู่นนะตรงไปนู่นเฮ้ย
นั่นดิชะลอนั่นหน้ารอบค่อยๆกด เอ้ยง่าย ว่ายไปไกลเลย นู่นขึ้นนู่นกลับนะ กล้องมันบันทึกออกบันทึกอยู่มันติดหางเปล่า ขึ้นลอยทั้งตัว แต่มันไม่ออกซ้ายเลย ไม่ถ้าติดหางมันไม่น่าจะขึ้นน้ำใส่หมวกรอช้อนนี่ใส่หมวกรอช้อนตาให้น้องได้เลย น้องกำลังอัดอยู่ไฟเดี๋ยวดำบอกแล้วเขา ติดหางเลย เฮียเขาบอกแล้วว่ามาช้อนปลายเขาเหรอใช่เขาก็บอกอยู่เมื่อเช้าเขาบอกว่าปลาขึ้นดีสถานการณ์เป็นเนี้ยเขาช้อนเละเขาบอกช้อนเละเลย ติดหางไง เอาแล้วปลูกได้ยังปลูกได้ยังได้ ติดหางไง มีหางเหรอ เออ กินทั้งนั้น ก็มันไม่เลี้ยวเลย มันไปตรงๆ โอ้โหตัวดำผมรอด้านปลายคุณอยู่แล้วครับ ไปแล้วพี่ขึ้นนอนแล้วนอนเลยระวังมันหลุดนะ หางมาเลย เดินเข้ามาอีก ตัวกระเปียกหน่อย ตัวเปียกเดี๋ยว โอ้โหเกี่ยวเข้า ให้ลูก ไอ้โห่ไป โอ้ ตัวเล็ก เอาไว้ดู ไม่รู้ ไอ้บึกก็ไม่ใช่หรอก ไอ้โห่เนี่ย
ไม่โหไก่หวายเลยทั้งอย่าง เอาโดนนะ โดนป่ะโทษทีครับหอย ดูไอพีก็รอดรอดแล้วไอ้ช้างวนกลับน่าจะวนกลับ โอ้ยสี เดี๋ยวจริงๆแล้วน้องเขาตั้งใจมาตกปลาบึกใช่ไหมครับเนี่ยครับจะได้ปลานิลนะใช่ไหมเอ้ย ปลาบึกก็ เอาตอสิ ใช่ครับเอาล้ำดิล้ำนี่ตกล้ำอยู่เหรอเอาเหรอเสียล้ำแล้วเหรอก็ไปนี่ยังก็ยังกินอยู่ปล่อยนี่ป่ะปล่อยนี่หน่อยป่ะ นะ น้ำมาลาดปล่อยได้แกะเป็นแล้ว นะว้าย สามสิบลงไหนป่ะกินดิครับอย่างเงี้ยอาจารย์อย่างเงี้ยปล่อยนะตบวัดก่อนนะเอาเลยก็วัดมาดิ ออกซ้ายตัวครับ เสียมือเหี้ยไอ้สัตว์ดีกว่านี่มึงว่าเสียมือเหรอคืนว่ะมึงก่อนหน้าฟังเอาเลยเฮ้ยลองเว้ยว่าว่ะมีส่วนแบบทุกทีเขาต้องออกลงเป๊ะแล้วมันมีคนข้างในเลยด้วย นั่นเป็นอย่างที่สายจมหมดตะปูนต้องดูไว ฮะ มันไม่ได้เป็นอะไรนะเรื่องของการรักพื้นที่รักตัวเองนะดูแลสุขภาพเลยสวัสดีครับเดี๋ยวเป็นพันหนึ่งเลยสวัสดีครับผม
ความเหนื่อยอะไรก็โอ้เลือก ไก่เดี๋ยวไก่หัวเขาจะเลิกทำไม